ฟ้าจรดทรายจารวีสาวไทยวัย25 ปีเป็นจิตรกรอิสระที่หลงใหลในการวาดภาพทิวทัศน์ตามสถานที่ต่างๆซึ่งครั้งนี้เธอตัดสินใจมาเที่ยวที่ประเทศโอมานดินแดนที่มีทะเลทรายอันงดงามและกว้างใหญ่ไพศาลเธอขับรถตะลุยทะเลทรายอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยด้วยความหลงใหลในภูมิประเทศที่สวยงามตรงหน้าก่อนจะเลือกจอดรถแล้วก็หยิบอุปกรณ์วาดเขียนออกมาแล้วจรดผู้กันสีลงบนผืนผ้าใบวาดภาพตามที่ตาเห็นอืมสีมันดูจืดชืดไปหน่อยนะต้องเพิ่มความสดใสหน่อยละจารวีพูดกับตัวเองขณะวาดภาพไปด้วยความเพลิดเพลินแต่แล้วเธอก็ต้องแปลกใจเมื่อเห็นสีสันบนภาพวาดของเธอเปลี่ยนไปอย่างน่าพิศวงภาพทะเลทรายที่เคยหม่นหมองกลับมีสีสันสดใสผิดธรรมชาติจนเธอเกือบจะคิดว่าตัวเองนั้นกำลังฝันไปเอ๊ะนี่มันสีอะไรกันเป็นไปไม่ได้จารวีอุทานออกมาด้วยความประหลาดใจเธอพยายามหาคำอธิบายกับปรากฏการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นกับภาพวาดแต่ก็คิดไม่ออกยิ่งเธอมองภาพตรงหน้าก็ยิ่งรู้สึกราวกับว่ามีพลังบางอย่างกำลังดึงดูดให้เธอวาดภาพนั้นต่อไปจนเธอไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เลยภาพวาดของจารวีได้เปลี่ยนโฉมไปจากเดิมโดยสิ้นเชิงกลายเป็นทะเลทรายที่สวยงามที่เต็มไปด้วยสีสันสดใสน่าหลงไหลเธอเองไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนภาพนั้นช่างงดงามเสียจนแทบไม่น่าเชื่อว่ามันคือฝีมือของเธอเองนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันทำไมภาพถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้เธอตะโกนถามตัวเองอย่างไม่เข้าใจความลึกลับบางอย่างกำลังเกิดขึ้นกับเธอแต่เธอก็ไม่รู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไรกันแน่หญิงสาวพยายามสะบัดหน้าไปมาก่อนจะตัดสินใจเก็บอุปกรณ์วาดเขียนแล้วก็ออกเดินทางต่อแต่เธอก็ไม่วายหันกลับไปมองภาพวาดนั้นอีกครั้งด้วยความรู้สึกที่ประหลาดใจมันเป็นเพราะทะเลทรายตรงนี้หรือว่าเพราะอะไรกันแน่นะเธอครุ่นคิดแต่ก็ไม่อาจหาคำตอบได้เช่นเคยเธอได้แต่ขับรถต่อไปอย่างใจลอยด้วยความสงสัยกับภาพวาดปริศนาในครั้งนี้หญิงสาวขับรถตะลุยทะเลทรายต่ออย่างใจลอยจนกระทั่งดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าบังคับให้เธอต้องแวะพักแรมที่โรงแรมกลางทะเลทรายแห่งหนึ่งเธอเดินเข้าไปเช็คอินที่เคาน์เตอร์พร้อมกระเป๋าเดินทางใบเล็กแต่แล้วก็ต้องชะงักเมื่อเห็นภาพวาดบนผนังโรงแรมซึ่งมีลักษณะคล้ายกับภาพที่เธอเพิ่งจะวาดไปวันนี้ราวกับเป็นฝาแฝดกันทั้งโทนสีและบรรยากาศในภาพช่างเหมือนกันราวกับแกะคุณคะขอถามหน่อยได้ไหมคะภาพนี้ใครเป็นคนวาดเหรอคะแล้วมีที่มาอย่างไรสวัสดีครับคุณลูกค้าภาพนี้เป็นผลงานของจิตรกรท้องถิ่นที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งครับว่ากันว่าเขาวาดภาพนี้ขึ้นมาจากแรงบันดาลใจจากตำนานโบราณเกี่ยวกับเจ้าชายของทะเลทรายนะครับตำนานเจ้าชายแห่งทะเลทรายเหรอคะหมายความว่ายังไงคะช่วยเล่าให้ฉันฟังหน่อยได้ไหมฟังดูน่าสนใจมากเลยข้อมูลที่ผมรู้ก็คือมีเรื่องเล่าต่อกันมาว่าเมื่อหลายร้อยปีก่อนมีองค์ชายรูปงามแห่งแคว้นหนึ่งในโอมานได้พบรักกับหญิงสาวนางหนึ่งซึ่งเป็นลูกสาวของจิตรกรในราชสำนักแต่ความรักของพวกเขาก็ไม่เป็นที่ยอมรับเพราะฐานะที่แตกต่างกันนั่นเองเจ้าชายจึงตัดสินใจหนีออกจากวังและใช้ชีวิตอยู่ในทะเลทรายกับหญิงสาวคนรักเขาหลงใหลการวาดภาพมักจะวาดภาพให้กับนางด้วยสีสันที่สดใสต่างจากภาพวาดในวังที่เคยเห็นกันจนวันเวลาผ่านไปเจ้าชายก็สิ้นใจ
แต่ด้วยพลังแห่งรักอันยิ่งใหญ่ทำให้วิญญาณของเขายังคงวนเวียนอยู่ในทะเลทรายและมักจะปรากฏกายให้เห็นเป็นครั้งคราวเพื่อส่งแรงบันดาลใจให้กับจิตรกรที่มาวาดภาพที่นี่นะครับโอ้น่าทึ่งมากเลยค่ะถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงแสดงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับภาพวาดของฉันวันนี้ก็อาจเป็นเพราะคุณได้รับแรงบันดาลใจจากเจ้าชายก็เป็นได้นะครับผมเองก็เคยได้ยินเรื่องแบบนั้นมาเหมือนกันกับจิตรกรหลายคนที่มาวาดภาพที่นี่แล้วเกิดปรากฏการณ์ภาพประหลาดบางคนถึงกับบอกว่าได้เห็นเงาของชายหนุ่มรูปร่างสูงเดินลอยอยู่ในทะเลทรายด้วยล่ะครับถ้างั้นฉันคงต้องไปตามหาความจริงให้ได้สักวันแล้วล่ะจะได้รู้สักทีว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับภาพของฉันมันคืออะไรกันแน่ถ้าคุณสนใจแล้วก็ผมแนะนำให้ไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ในเมืองหลวงนะครับที่นั่นมีข้อมูลตำนานนี้อยู่บางทีคุณอาจจะได้เบาะแสมากกว่านี้ก็ได้นะครับงั้นพรุ่งนี้ฉันจะรีบไปที่นั่นเลยค่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับข้อมูลมีประโยชน์กับฉันมากทีเดียวยินดีครับแม้จะรู้สึกเหนื่อยล้าแต่คำบอกเล่าของพนักงานโรงแรมก็ทำให้ความสงสัยใคร่รู้ของจารวีถูกจุดขึ้นอย่างร้อนแรงราวกับมีเปลวไฟลุกโชนในใจเธอตัดสินใจแน่วแน่ว่าจะต้องไขความลับนี้ให้ได้หญิงสาวล้มตัวลงนอนบนเตียงนุ่มแต่ความคิดยังลอยละล่องไปไกลนึกถึงภาพขององค์ชายในทะเลทรายซึ่งเธอเองก็นึกภาพออกอย่างพร่าเรือนทว่ามันกลับชวนให้เธอประทับใจเป็นที่สุดหากเรื่องเล่าตำนานนี้เป็นความจริงวิญญาณขององค์ชายผู้นั้นก็มาปรากฏให้เธอเห็นเหมือนจิตรกรคนอื่นๆบ้างเช่นกันความคิดนั้นก่อตัวเป็นคำถามในห้วงคำนึงของจารวีทว่าสุดท้ายความเหนื่อยล้าจากการเดินทางก็ชนะและดึงเธอเข้าสู่ห้วงนิทราในที่สุดเช้าวันใหม่มาเยือนจารวีตื่นขึ้นมาพร้อมกับความตั้งใจแน่วแน่เธอรีบเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมมุ่งหน้าสู่พิพิธภัณฑ์ในเมืองหลวงอย่างไม่รีรอเพื่อไขความลับเบื้องหลังตำนานแห่งทะเลทรายระหว่างทางเธอขับรถผ่านทะเลทรายอันกว้างใหญ่ซึ่งเต็มไปด้วยเนินทรายสีทองอร่ามตาพื้นทรายละเอียดปลิวสวัยราวกับกำลังโบกมือเรียกเธอจารวีหยุดรถก้าวลงไปสัมผัสความนุ่มละเอียดของเม็ดทรายด้วยความหลงไหลว้าวสวยจังเลยทะเลทรายนี่ช่างมีเสน่ห์จริงๆเธอเผลอเพ่งมองผืนทรายออกไปไกลจนสุดลูกหูลูกตาก่อนที่เธอจะกระพริบตาปริบๆด้วยความแปลกใจเมื่อเห็นร่างของชายหนุ่มร่างสูงคนหนึ่งปรากฏขึ้นอยู่ไกลๆอ้าวนั่นมีคนอยู่ในทะเลทรายด้วยเหรอเนี่ยหรือว่าฉันจะเห็นภาพหลอนไม่น่าจะใช่นะต้องไปดูให้ชัดๆซะแล้วหญิงสาวเดินเข้าไปหาชายหนุ่มใจหนึ่งก็สงสัยแต่อีกใจก็ลุ้นระทึกว่าเขาจะเป็นใครกันแน่บางทีอาจจะเป็นองค์ชายในตำนานก็เป็นได้ถ้าโชคดีขนาดนั้นเธอคงได้ความจริงบางอย่างอย่างง่ายดายทว่าเมื่อเดินเข้าไปใกล้เธอกลับพบว่าเขาเป็นชายหนุ่มร่างสูงในชุดพื้นเมืองอาหรับที่แลดูภูมิฐานสง่างามเขาหันมายิ้มให้เธอเล็กน้อยเมื่อเห็นว่าเธอกำลังเดินตรงเข้าไปใกล้สวัสดีครับคุณคงเป็นนักท่องเที่ยวที่มาเยือนที่นี่สินะครับค่ะสวัสดีค่ะฉันชื่อจารวีมาจากประเทศไทยคุณล่ะคะมาเที่ยวที่นี่เหมือนกันหรือเปล่าแล้วขอโทษนะคะเมื่อกี้ฉันตกใจนิดหน่อยที่เห็นคนเพราะที่นี่มันกว้างใหญ่แล้วก็เงียบเหงาจนฉันนึกว่าไม่มีคนอยู่นะคะยินดีที่ได้รู้จักครับคุณจารวีผมชื่อฮัสซันที่จริงแล้วผมเป็นคนท้องถิ่นแถวนี้เองบ้านผมก็อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้เท่าไหร่นักหรอก
วันนี้ผมขี่อูฐออกมาเดินเล่นพักผ่อนนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวคนอื่นๆพวกเขามักจะไปเที่ยวที่เนินทรายด้านโน้นมากกว่าเลยไม่ค่อยมีคนผ่านมาทางนี้สักเท่าไหร่คุณนี่โชคดีจังเลยนะคะที่อาศัยอยู่ใกล้กับธรรมชาติงดงามแบบนี้ฉันเองก็หลงใหลการท่องเที่ยวและการวาดภาพมากเลยมักจะไปตามที่ต่างๆแบบนี้เสมอเลยล่ะค่ะงั้นคุณก็เป็นจิตรกรนะสิครับถ้างั้นผมอยากให้คุณลองไปดูด้านทิศเหนือตรงโน้นนะครับที่นั่นเป็นจุดชมวิวที่สวยงามมากเหมาะสำหรับการตั้งหลักวาดภาพเป็นอย่างยิ่งรับรองว่าคุณต้องประทับใจอย่างแน่นอนจริงเหรอคะงั้นฉันจะรีบไปเลยค่ะขอบคุณมากนะคะที่แนะนำจารวีก็ยังคงเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆด้วยใจที่เต้นระรัวอยู่ในอกความบังเอิญในครั้งนี้ทำให้เธอได้พบเจอคนท้องถิ่นที่ดูเป็นมิตรอย่างฮัสซันซึ่งให้ความช่วยเหลือเธออย่างเต็มใจในใจลึกๆเธออดคิดไม่ได้ว่าไม่รู้ทำไมเธอถึงรู้สึกคุ้นเคยและผูกพันกับเขาอย่างประหลาดใจทั้งที่เพิ่งพบเจอกันเป็นครั้งแรกอาจเป็นเรื่องบังเอิญหรือเรื่องธรรมดาบางทีมันอาจจะเป็นการชักนำของโชคชะตาก็เป็นได้หลังจากที่จารวีได้พบกับฮัสซันโดยบังเอิญในวันนั้นพวกเขาก็เริ่มใกล้ชิดและไว้วางใจกันมากขึ้นทุกทีต่างฝ่ายต่างรู้สึกประทับใจในตัวของกันและกันจารวีหลงไหลในความอ่อนโยนและจริงใจของฮัสซันซึ่งแตกต่างจากผู้ชายที่เธอเคยพบเจอมาขณะที่ฮัสซันเองก็หลงเสน่ห์ในความสดใสอ่อนหวานและความสามารถด้านศิลปะของเธอเช่นกันทั้งคู่จะนัดพบปะกันบ่อยครั้งเดินชมวิวทิวทัศน์ท่ามกลางทะเลทรายอันกว้างใหญ่พร้อมกับพูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องราวต่างๆนานายิ่งได้ใช้เวลาด้วยกันก็ยิ่งสานสัมพันธ์แน่นแฟ้นและผูกพันกันมากขึ้นเรื่อยๆวันหนึ่งฮัสซันกับจารวีก็มายังจุดชมวิวบนเนินทรายสูงซึ่งเป็นสถานที่ที่เขาโปรดปรานเป็นพิเศษคุณจารวีวันนี้พระอาทิตย์ตกดินสวยงามเป็นพิเศษเลยนะครับสีส้มอมแดงเหมือนลูกไฟที่ลุกโชนท่ามกลางผืนทรายเลยละจริงค่ะมันสวยมากจนต้องหยิบผู้กันขึ้นมาวาดเก็บไว้เลยดูสิคะภาพนี้เป็นยังไงบ้างจารวีส่งภาพวาดที่เพิ่งวาดเสร็จให้อีกฝ่ายดูซึ่งฮัสซันก็รับมาพิจารณาด้วยสีหน้าที่ตื่นตะลึงเขารู้สึกทึ่งในพรสวรรค์และฝีมือระดับสุดยอดของเธอคุณเป็นจิตรกรที่เก่งที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมาเลยนะครับภาพที่คุณวาดสวยงามมากและมีชีวิตชีวามากผมนึกภาพเลยว่าถ้าคุณไปอยู่ในวังคุณจะต้องได้รับการยกย่องอย่างแน่นอนคุณชมเกินไปแล้วค่ะฉันแค่วาดในสิ่งที่เห็นและสิ่งที่รู้สึกเท่านั้นเองแต่ถึงอย่างนั้นหญิงสาวก็ดีใจกับคำชมนั้นเพราะฮัสซันไม่ใช่แค่ชายหนุ่มธรรมดาที่เธอแอบปลื้มแต่เขายังเป็นองค์ชายแห่งอาณาจักรอีกด้วยซึ่งเธอก็เพิ่งรู้ความจริงเมื่อไม่นานมานี้ครั้งแรกที่รู้ว่าฮัสซันคือเชื้อพระวงศ์จารวีก็ตกใจมากเพราะคิดว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาคงจบลงเพียงเท่านี้คนที่มีศักดิ์สูงส่งอย่างเขาจะมายุ่งเกี่ยวกับสามัญชนอย่างเธอได้อย่างไรแต่ว่าฮัสซันก็ปลอบใจเธอว่าเขาไม่สนฐานะสิ่งสำคัญคือคุณค่าที่อยู่ภายในจิตใจและเขารักเธอที่เธอเป็นตัวของตัวเองไม่ใช่เพราะเธอเป็นใครจารวีรู้สึกซาบซึ้งใจเป็นล้นพ้นแต่ก็ยังมีความกังวลครอบงำอยู่เธอห่วงว่าสักวันความรักของพวกเขาจะต้องถูกขัดขวางจากคนในวังโดยเฉพาะจากองค์สุรต่านฮัสซันจับมือเธอไว้พลางกล่าวด้วยสีหน้าอันมุ่งมั่นว่าอย่ากลัวเลยนะจารวีไม่ว่าจะมีอุปสรรคใดมาขวางกั้นแต่ในใจของผมมีแต่คุณคนเดียวเท่านั้นเราจะฝ่าฟันทุกปัญหาไปด้วยกันนะผมสัญญาค่ะฉันเชื่อคุณและฉันก็จะยืนเคียงข้างคุณเสมอ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามแล้วทั้งคู่ก็สวมกอดกันอย่างแนบแน่นยืนยันคำมั่นสัญญาที่จะไม่มีวันทอดทิ้งกันต่อให้ต้องเผชิญชะตากรรมอย่างไรพวกเขาก็จะยังคงเดินหน้าต่อไปด้วยกันและอยู่เคียงข้างกันร่วมทุกข์ร่วมสุขไปถึงจนวาระสุดท้ายของชีวิตความรักได้เริ่มก่อตัวพัฒนาจากความประทับใจกลายเป็นความผูกพันที่ลึกซึ้งท่ามกลางความงดงามแห่งพื้นทรายอันกว้างใหญ่กลิ่นอายของความรักที่กำลังพลุกพล่านส่งผ่านตามสายลมพัดพาไปทั่วทุกทิศทางแผ่ซ่านไปยังหัวใจของบรรดาผู้ที่ได้พบเห็นทำเอาหลายคนต้องอมยิ้มยินดีกับความรักของหนุ่มสาวทั้งสองทว่าพวกเขาไม่รู้เลยว่าความสุขที่กำลังพบเจออยู่นี้อาจจะกลายเป็นความทุกข์ที่แสนเจ็บปวดได้ในอนาคตเมื่อมีบางคนล่วงรู้ความจริงเข้าวันต่อมาจารวีตื่นแต่เช้าตรู่ด้วยหัวใจที่เบิกบานเป็นพิเศษวันนี้เธอมีนัดกับฮัสซันที่จะไปเที่ยวชมสถานที่งดงามอีกแห่งหนึ่งในทะเลทรายด้วยกันหญิงสาวแต่งตัวด้วยชุดเดรสสีครีมสวยเก๋ก่อนจะออกเดินทางไปยังจุดนัดพบเธอเห็นร่างสูงของฮัสซันยืนโดดเด่นอยู่ท่ามกลางผืนทรายสีทองหัวใจเต้นรัวยามสบตาเขาสวัสดีค่ะคุณฮัสซันสวัสดีครับคุณจารวีวันนี้คุณสวยมากเลยนะครับเหมือนนางฟ้าที่ลงมาเดินบนผืนทรายเลย คุณก็พูดเกินไปแล้วฉันแค่แต่งตัวธรรมดาเองค่ะวันนี้เรามีแปลนจะไปเที่ยวที่ไหนกันคะฉันตื่นเต้นมากเลยผมจะพาคุณไปชมทะเลสาบทานน้ำแข็งที่ซ่อนอยู่กลางทะเลทรายที่นั่นสวยงามมากผมอยากให้คุณได้เห็นและอาจจะได้วาดภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกด้วยนะแล้วทั้งสองก็เดินทางไปที่นั่นด้วยกันระหว่างทางทั้งคู่ก็ได้พูดคุยและหัวเราะร่วมกันอย่างสนุกสนานความสัมพันธ์ของพวกเขาดูจะแนบแน่นขึ้นเรื่อยๆเมื่อไปถึงทะเลสาบซึ่งเป็นทานน้ำแข็งจารวีก็ตกตะลึงงานกับความงดงามอันน่าอัศจรรย์ราวเทพนิยายน้ำแข็งใสวาววับระยิบระยับประหนึ่งเพชรเม็ดงามตัดกับผืนทรายสีทองอร่ามตาจนแทบจะเป็นภาพที่หาชมได้ยากยิ่งว้าวสวยอะไรอย่างนี้ราวกับอยู่ในฝันเลยค่ะขอต้อนรับสู่โอเอซิสแห่งทะเลทรายนะครับนี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสุดพิเศษที่มีเฉพาะคนท้องถิ่นอย่างเราเท่านั้นที่รู้จักฉันรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะคะที่คุณพาฉันมาที่นี่หญิงสาวหยิบอุปกรณ์วาดเขียนขึ้นมาจรดผู้การถ่ายทอดความงามลงบนผืนผ้าใบทันทีขณะวาดภาพเธอก็หันไปเห็นสายตาที่อ่อนโยนของฮัสซันอยู่ข้างๆคุณมองฉันทำไมคะมีอะไรหรือเปล่าอ๋อผมขอโทษครับผมคิดอะไรเพลินไปหน่อยอันที่จริงผมมีเรื่องหนึ่งที่ผมยังไม่ได้บอกคุณเรื่องอะไรล่ะคะความจริงผมเป็นองค์รัชทายาทแห่งอาณาจักรโอมานนะครับที่ผมไม่ได้บอกคุณก่อนหน้านี้เพราะกลัวคุณจะรู้สึกแตกต่างไปผมอยากให้คุณรู้จักตัวตนที่แท้จริงของผมนะครับมากกว่าฐานันดรเอ่อฉันไม่รู้มาก่อนเลยแต่นั่นไม่ได้ทำให้ความรู้สึกที่มีต่อคุณเปลี่ยนไปหรอกค่ะคุณก็ยังเป็นฮัสซันคนเดิมอยู่วันยังค่ำฮัสซันโล่งใจที่ได้ยินแบบนั้นเขาตัดสินใจสารภาพความในใจออกมาอย่างเปิดเผยผมดีใจนะครับที่ได้ยินคุณพูดแบบนี้เพราะผมเองก็มีใจให้คุณมาตลอดคุณช่างงดงามอ่อนหวานและมีพรสวรรค์ในการวาดภาพอย่างที่ผมไม่เคยเจอมาก่อนฉันก็รักคุณเหมือนกันค่ะตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกันฉันรู้สึกว่ามีบางอย่างพิเศษในตัวคุณที่ดึงดูดฉันเข้ามาหาคุณนะคะทั้งคู่สบตากันหัวใจก็เต้นรัวด้วยความปิติสุขก่อนจะค่อยๆเคลื่อนใบหน้าเข้าหากันอย่างช้าๆสัมผัสริมฝีปากอันอบอุ่นประทับจูบหวานอันละมุนท่ามกลางผืนทรายอันกว้างใหญ่ความรักของพวกเขาในวันนี้ช่างงดงาม
ดุจดั่งภาพวาดอันวิจิตรบนผืนผ้าใบแต่ความสุขหวานชื่นนี้กลับกินเวลาไม่นานเมื่อฮัสซันจำต้องสารภาพความจริงอันขมขื่นออกมามีอีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องคุยกันฐานะขององค์ชายของผมอาจทำให้ผมไม่อาจสามารถแต่งงานกับใครก็ได้ตามใจปรารถนาพ่อแม่ผมย่อมไม่ยอมรับความสัมพันธ์ระหว่างเราผมเกรงว่าความรักของเราจะต้องจบลงเพียงเท่านี้ฉันเข้าใจค่ะองค์ชายเช่นคุณย่อมมีหน้าที่และความรับผิดชอบต่อแผ่นดินเราคงไม่อาจฝืนความจริงได้ขอเพียงแค่ช่วงเวลาดีๆที่เรามีให้กันฉันก็มีความสุขมากพอแล้วล่ะค่ะฮัสซันสวมกอดจารวีไว้แน่นราวกับกลัวว่าเธอจะหายไปต่อหน้าต่อตาแต่แล้วเสียงฝีเท้าของใครบางคนก็ดังขึ้นทางด้านหลังทำให้ทั้งคู่ต้องผละออกจากกันขออภัยองค์ชายพระบิดาทรงมีรับสั่งให้กระหม่อมมาตามองค์ชายเข้าพบโดยด่วนฝากบอกท่านพ่อด้วยว่าข้าจะรีบกลับวังโดยด่วนเอ๊ะแล้วนี่เกิดอะไรขึ้นหรอคะผมไม่รู้เหมือนกันครับแต่คงต้องรีบกลับไปให้ได้ก่อนผมเป็นห่วงคุณมากรอให้เหตุการณ์สงบก่อนแล้วผมจะหาทางติดต่อคุณนะครับแล้วฮัสซันก็จากไปพร้อมกับทหารองครักษ์อย่างเร่งรีบปล่อยให้จารวียืนเดียวดายอยู่กลางทะเลทรายท่ามกลางความวุ่นวายในใจทว่าเธอคิดว่าเรื่องนี้คงไม่ธรรมดาแน่บางทีฮัสซันอาจจะกำลังตกอยู่ในอันตรายก็เป็นได้หลังจากฮัสซันจากไปไม่นานจารวีก็ได้ยินเสียงควบม้าดังกระหึ่มตรงเข้ามาหาเธอปรากฏร่างของชายชะกันหลายสิบคนล้วนแต่งกายคล้ายองครักษ์ในวังทว่าใบหน้าของพวกเขาดูไม่ค่อยเป็นมิตรนักเหล่าองครักษ์ต่างพากันลงจากหลังม้าแล้วเดินตรงดิ่งเข้ามาหาเธอทันทีเฮ้ยผู้หญิงคนนี้ไงที่แอบคบชู้กับองค์ชายน่ะจับนางเดี๋ยวนี้เลยจารวีตกใจแทบช็อกเมื่อเห็นพวกองครักษ์พุ่งตรงเข้ามาด้วยสีหน้าไม่สู้ดีนักเธอจึงวิ่งหนีสุดชีวิตแต่ด้วยจำนวนที่เยอะกว่าทำให้พวกนั้นไล่ตามจนทันก่อนจะกระโดดอุ้มเธอขึ้นไปบนหลังม้าอย่างไม่ทันตั้งตัวระหว่างโดนจับตัวไปจารวีได้ยินบทสนทนาของเหล่าองครักษ์เป็นระยะเฮ้ยข้าว่าข้าทิ้งซะเลยดีไหมอย่าพึ่งสิวะองค์ชายน่ะรักนางนี่มากเลยนะจริงด้วยแต่ถ้าปล่อยไปก็ไม่ได้แบบนี้ต้องจับเป็นตัวประกันซะแล้วโอเคงั้นก็ขังเอาไว้ในป้อมทางทิศเหนือนั่นก็แล้วกันเธอได้ยินทุกอย่างแต่ด้วยร่างกายที่อ่อนแอจารวีจึงไม่สามารถขัดขืนอะไรได้มากนักจนกระทั่งถูกนำตัวมาขังอยู่ในป้อมปราการเก่าแก่ซึ่งตั้งอยู่โดดเดี่ยวกลางทะเลทรายอันห่างไกลเธอถูกขังเอาไว้ในคุกใต้ดินที่แสนคับแคบและอับชื้นเธอนั่งร้องไห้คร่ำครวญด้วยความหวาดกลัวไม่รู้ชะตากรรมชีวิตของตัวเองจะเป็นเช่นไรต่อไปในขณะเดียวกันณพระราชวังหลวงโอมานฮัสซันเพิ่งเดินทางกลับมาถึงเขารีบรุดเข้าเฝ้าพระบิดาด้วยสีหน้าเคร่งเครียดท่านพ่อมีธุระอันใดถึงได้เรียกลูกเข้ามาพบด่วนแบบนี้ข่าวที่เจ้าแอบคบหญิงสาวชาวบ้านมันเป็นเรื่องจริงหรือไม่ท่านพ่อข้าขอชี้แจงว่าเจ้าไม่ต้องแก้ตัวผู้จะขึ้นครองราชย์ในวันข้างหน้าจะไปหลงผู้หญิงสามัญชนแบบนั้นได้ยังไงกันเจ้ารู้ไหมว่าเรื่องนี้มันอื้อฉาวขนาดไหนถ้าพวกขุนนางรู้เข้าเจ้าคิดว่าพวกเขาจะยอมรับเจ้าเป็นกษัตริย์งั้นหรือขอโทษครับท่านพ่อที่ทำให้ท่านพ่อผิดหวังแต่ข้ารักนางจริงๆนะครับช่วยเห็นใจข้าด้วยเถอะครับหุบปากเดี๋ยวนี้นะ
ข้าไม่อนุญาตให้เจ้าพบหรือติดต่อกับนางอีกเจ้ามีหน้าที่ต้องแต่งงานกับเจ้าหญิงมีราเพื่อเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างอาณาจักรของเราสุรต่านตวาดเสียงดังลั่นวังก่อนจะสะบัดชายคลุมพลางเดินกระแทกเท้าไปอย่างโกรธเกรียวทิ้งให้ฮัสซันยืนคอตกอยู่เพียงลำพังทันใดนั้นเสียงทหารองครักษ์อีกคนก็วิ่งหน้าตาตื่นเข้ามากราบทูลว่าองค์ชายข้ามีข่าวด่วนมากครับมีอะไรหรือพูดมาเร็วทหารกลุ่มหนึ่งได้จับตัวหญิงสาวชื่อจารวีคนนั้นไปแล้วตอนนี้นางถูกคุมขังอยู่ในป้อมทางเหนือครับแต่ดูเหมือนพวกนั้นจะไม่ได้มีเจตนาดีเกรงว่านางจะเป็นอันตรายครับอะไรนะทำไมถึงเป็นเช่นนั้นไปได้จารวีไม่ได้มีความผิดอะไรสักหน่อยคนที่ผิดคือข้าต่างหากข้าต้องรีบไปช่วยนางให้ได้ว่าแล้วฮัสซันก็ควบม้าตัวโปรดออกไปจากวังอย่างรวดเร็วเขากังวลกับความปลอดภัยของจารวีเป็นที่สุดในที่สุดเขาก็มาถึงป้อมทางเหนือพบกับทหารองครักษ์ผู้ทรยศที่พยายามขัดขวางไม่ให้เข้าไปข้างในหากทว่าฮัสซันฝีมือดีกว่าสามารถเอาชนะพวกนั้นได้ในที่สุดก่อนจะรีบวิ่งเข้าไปภายในนั้นทันทีจารวีคุณอยู่ไหนผมมาช่วยคุณแล้วองค์ชายฉันอยู่นี่ค่ะฉันอยู่ในคุกใต้ดินนี่เสียงนั้นดังขึ้นมาจากด้านล่างฮัสซันรีบวิ่งไปเปิดประตูคุกนั้นทันทีก่อนจะโผล่เข้ากอดร่างบอบบางของจารวีไว้แน่นผมขอโทษนะที่มาช้าคุณเป็นอะไรมากหรือเปล่าเจ็บตรงไหนบ้างไหมฉันไม่เป็นไรค่ะแต่มีพวกไม่หวังดีแฝงตัวอยู่ในวังองค์ชายต้องระวังตัวด้วยนะคะเอาอย่างนี้เราสองคนคงต้องหลบหนีออกจากที่นี่ไปให้เร็วที่สุดคืนอยู่ต่อคงไม่ปลอดภัยแน่แล้วท่านสุลต่านล่ะอย่าห่วงเรื่องนั้นเลยตอนนี้ความปลอดภัยของคุณสำคัญกว่าผมรักคุณนะผมจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายคุณอีกต่อไปแล้วทั้งสองจึงแอบหลบหนีออกจากป้อมในคืนนั้นโดยขี่ม้าผ่านผืนทรายอันมืดมิดมุ่งหน้าไปยังดินแดนอันไกลโพ้นโดยไม่รู้จุดหมายพวกเขาได้แต่ภาวนาให้รอดพ้นจากการไล่ล่าของเหล่าทหารองครักษ์ที่อาจไล่หลังมาติดๆเวลาผ่านไปหลายเดือนนับตั้งแต่ที่ฮัสซันกับจารวีหนีออกมาใช้ชีวิตร่วมกันในเมืองแห่งหนึ่งพวกเขาสร้างบ้านหลังเล็กๆบริเวณทะเลทรายใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความสุขและรอยยิ้มจารวีเปิดร้านเล็กๆขายภาพเขียนสีน้ำซึ่งได้รับความนิยมจากผู้คนในเมืองนั้นเป็นอย่างมากในขณะที่ฮัสซันก็ทำงานเป็นเสมียนให้กับพ่อค้าใหญ่เพื่อเก็บเงินไว้ใช้จ่ายในครอบครัวโดยที่เขาไม่เปิดเผยสถานะของตัวเองแต่อย่างใดทุกวันหลังเลิกงานพวกเขามักจะออกเดินมาชมพระอาทิตย์ตกดินที่เนินทรายจับมือพูดคุยถึงเรื่องราวในแต่ละวันบอกเล่าความในใจทำให้ความรักยิ่งลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นจนกระทั่งวันหนึ่งจารวีผมมีเรื่องสำคัญจะบอกเรื่องอะไรล่ะคะคุณดูเครียดไม่สบายหรือเปล่าผมเพิ่งได้รับข่าวจากคนส่งข่าวว่าพระบิดาของผมสิ้นพระชนม์แล้วบัดนี้อาณาจักรโอมานไร้ผู้นำบ้านเมืองต้องวุ่นวายแน่ในฐานะองค์ชายและองค์รัชทายาทผมเลยคิดว่าคุณคิดว่าคุณต้องกลับไปสืบทอดราชบัลลังก์นะสิคะทำหน้าที่กษัตริย์ผู้ปกครองแผ่นดินถูกต้องไหมคะฮัสซันพยักหน้าสายตาเต็มไปด้วยความอาลัยรักเขารู้ดีว่าการตัดสินใจในครั้งนี้จะเป็นการแยกจากคนรักไปตลอดกาลแต่เขาก็ไม่อาจละทิ้งความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ที่มีต่อแผ่นดินได้จารวียิ้มน้อยๆถึงแม้ในใจจะรู้สึกเจ็บปวดแต่เธอก็เข้าใจในหน้าที่ของฮัสซันดีจึงไม่อยากให้เขาต้องเสียใจไปมากกว่านี้
ถ้าอย่างนั้นคุณต้องกลับไปทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ ฉันจะเป็นกำลังใจให้คุณเสมอ ขอเพียงสัญญากับฉันสักข้อ สัญญาอะไรเหรอครับ บอกมาเถอะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไร ผมก็จะทำตามสัญญาทุกเรื่อง ขอให้คุณสัญญาว่าจะมีความสุขนะคะ อย่าเสียใจหรือคิดถึงฉันมากจนเกินไป จงทำหน้าที่ของคุณอย่างเต็มที่ เพราะแผ่นดินและประชาชนเป็นของคุณ น้ำตาของจารวีไหลพราก เธอโผล่เข้าสวมกอดคนรักเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะจากกันไปชั่วนิรันดร์ฮัสซันสวมกอดเธอไว้แน่น ซึมซับไออุ่นจากอ้อมกอดนี้เอาไว้ให้ได้มากที่สุด ก่อนจะค่อยๆผละออก และจูบที่หน้าผากของเธออย่างแผ่วเบา ขอบคุณนะที่เป็นกำลังใจให้เสมอมา ผมสัญญาว่าจะมีความสุข และจะตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด และแล้วแสงสุดท้ายของดวงตะวันก็ดับลง ปิดฉากรักอันแสนอาลัยของจารวีกับฮัสซันทั้งคู่กอดกันนิ่งท่ามกลางทะเลทรายอันเงียบสงบ ก่อนที่ฮัสซันจะขึ้นหลังอูฐมุ่งหน้าสู่เส้นทางกลับบ้านเกิด ส่วนจารวี เธอก็มองเงาของเขาไปจนกระทั่งรับสายตา พร้อมกับสัญญาว่าจะรักกันตลอดไป แม้ในใจจะเจ็บปวดร้าวแต่ยังคงยิ้มได้ เพราะเชื่อมั่นว่าสักวันความรักของพวกเขาจะนำทางให้มาเจอกันอีกครั้ง หลายปีผ่านไปแผ่นดินโอมานเจริญรุ่งเรือง ภายใต้การปกครองของกษัตริย์ฮัสซันผู้เป็นที่รัก ประสบนิกรต่างชื่นชมในพระปรีชาสามารถ และพระเมตตาของพระองค์เป็นอย่างยิ่ง แต่กระนั้นหารู้ไม่ว่า ภายใต้รอยยิ้มอันอ่อนโยนเหล่านั้น กลับแฝงด้วยความอาลัยอาวรณ์ที่มีต่อเจ้าหญิง ผู้เป็นดั่งดวงใจ แม้เวลาจะพัดพาให้ทุกสิ่งเปลี่ยนไป แต่ไฟรักที่มีต่อนางไม่เคยดับลงเลย วันหนึ่ง ขณะที่ฮัสซันกำลังเดินทอดสายตาไปในสวน พลันสายตาก็ต้องชะงัก เมื่อเห็นหญิงสาวผู้หนึ่งกำลังวาดภาพอยู่ที่ใต้ต้นปาล์มช่างเหมือนกับภาพที่เขาคุ้นเคยในอดีต เสียจนแทบไม่อยากเชื่อสายตา จารวี เธอใช่จารวีใช่ไหม หญิงสาวเงยหน้ามองเขาด้วยสายตางุนงง ก่อนที่จะค่อยๆเบิกตาโพลงริมฝีปากอิ่มสันดริก พร้อมทั้งน้ำตาที่คลออยู่ในดวงตาคู่สวยนั้น คุณฮัสซัน ฉันไม่ได้ฝันไปใช่ไหมคะ ราวกับสายใยแห่งรักที่ยังผูกพันแน่นเหนียว ดึงดูดให้คนทั้งสอง วิ่งโผเข้าหากัน ก่อนจะสวมกอดกันไว้แน่น สัมผัสได้ถึงไออุ่นที่คิดถึงกันเหลือเกิน หวนคำลึกถึงความหลังวันวานที่แสนสุขสันต์จารวี เธอมาที่นี่เพราะถูกเชิญมาเป็นจิตรกรประจำราชสำนักโอมาน ผมดีใจนะ ที่ได้เจอคุณอีกครั้ง ฉันก็ดีใจค่ะ จากนี้ต่อไปเราจะไม่มีวันพรากจากกันอีกแล้วนะ เพราะคุณจะต้องมาเป็นชายาของผม เป็นราชินีแห่งโอมาน ร่วมเคียงคู่บัลลังก์จนกว่าชีวิตจะหาไม่ ค่ะ ฉันจะเป็นพระชายาของคุณ ร่วมฝ่าฟัน ร่วมทุกข์ ร่วมสุขไปด้วยกัน เรื่องราวความรักของจารวีและฮัสซันจึงจบลงด้วยดี ท่ามกลางผืนทรายสีทอง พวกเขาครองคู่กันอย่างมีความสุข เป็นที่รักใคร่เคารพของประชาชนชาวโอมานทั้งปวง จบบริบูรณ์